สวัสดีครับเคนนี่ไทยคุกแอนด์ทาวเวอร์มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับวันนี้มาในเมนูแซ่บๆอีกนะครับเมนูง่ายๆหมู3ชั้นผัดหน่อไม้ใส่พริกแกงครับผมไปรับชมขั้นตอนพร้อมกับวัตถุดิบในการทำกันเลยนะครับนำกระทะตั้งไฟให้ร้อนนะครับเพื่อนๆใส่น้ำมันลงไปรอให้น้ำมันร้อนเราจะนำพริกแกงเผ็ดนะครับลงไปผัดจนเขาหอมพอพริกแกงเริ่มหอมแล้วนะครับเข้ากันดีกับน้ำมันเราจะนำหมู3ชั้นลงไปผัดนะครับให้เข้ากับพริกแกงพอหมู3ชั้นเริ่มสุกนะครับเราจะสังเกตว่าเนื้อหมูก็จะเปลี่ยนสีนะครับเพื่อนๆเราจะใส่หน่อไม้กระป๋องหรือหน่อไม้ดองลงไปนะครับผัดทุกอย่างรวมกันอีกรอบให้เข้ากับเนื้อพริกแกงเนื้อหมู3ชั้นนะครับจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะครับเพื่อนๆเพื่อเพิ่มความหอมตามด้วยพริกหวานใครมีพริกขี้หนูพริกเผ็ดสามารถเพิ่มได้นะครับปรุงรสด้วยน้ำมันหอยเติมน้ำปลาตามด้วยน้ำตาลทรายรสดีนิดหน่อยนะครับผัดทุกอย่างรวมกันให้เข้ากันดีนะครับในระหว่างนี้เราสามารถชิมนะครับเพื่อนๆปรุงรสตามใจชอบเพิ่มน้ำปลานิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นเราจะใส่ต้นหอมลงไปนะครับโรยด้านบนผัดเข้าไปพอให้ใบหอมเขายุบนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูหมู3ชั้นผัดพริกแกงหอมๆนะครับพร้อมเสิร์ฟเมนูอาหารจานเดียวทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเพิ่มไข่เจียวลงไปอร่อยฟินนะครับเพื่อนๆThank you for watching. I hope you enjoy my video. I hope to see you again next video. Vielen Dank für das Anschauen und auf Wiedersehen. ครับน้องเคนนี่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Say goodbye